870 หลาและใกล้เข้ามาความเร็วลม3/4เผื่อซ้าย2มิลลิเมตร900 หลาตรงที่ถนนโล่งจับเป้าได้แล้วยืนยันตำแหน่งพร้อมแล้วยิงเลย The fortunes favor you. สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเกมยิงปลานะครับเกมยิงปลาที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Fishing God นะครับผม Fishing God ก็จะมีอยู่3ห้องด้วยกันนะครับผมมันจะมี Junior Expert แล้วก็ God Light นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในห้อง God Light กันนะครับผมที่มีเบ็ดต่ำสุดที่1แล้วก็จำนวนเบ็ดที่สูงสุดที่เราเบ็ดได้ก็10ครับผมมาดูกันเลยครับก็เข้ามาอยู่ในห้องก็อดไลท์ครับผมก็จะมีคนยิงกันเยอะเลยครับผมมีเต็ม4สล็อตเลยครับผมทีนี้ก็จะมาดูว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับก็มีฟังก์ชันตรงนี้ครับปิดเสียงเปิดเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเอาไปดูข้อมูลปลาครับข้อมูลปลาก็จะมีตั้งแต่คูณ2ถึงคูณ60นะครับผมนี่ครับแล้วก็เรามาดูจำนวนปลาพิเศษกันนะครับผมก็จะมีปูเลเซอร์ปูสว่านปูระเบิดนะครับผมแล้วก็จะมีปูวงล้อครับปูวงล้อแล้วก็มีแมงกะพรุนไฟฟ้าแล้วก็มีทะเลเพลิงครับทะเลเพลิงนี่จะเป็นปืนจะสุ่มตั้งแต่60นัดถึง100นัดนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าสมบัติครับจะให้สุ่มรางวัลได้ถึง200เท่านะครับผมแล้วก็จะมีขุมทรัพย์ราชามังกรครับผมตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนเบ็ดของเราครับก็สามารถกดเพิ่มได้ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับผมเรามาดูกันว่าบวกได้สูงสุดเท่าไหร่ครับของเกมนี้9 10เต็มแล้วครับ10เต็มละครับผมเบ็ดได้ทั้งหมดประมาณ10นะครับแต่ละเบ็ดก็ปืนก็จะต่างกันไปนะครับผมนี่ครับผมทีนี้เรามาเล่นกันที่10เบ็ดนะครับแล้วก็ค่อยยิงไปครับยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับค่อยๆยิงครับอย่ากดซ้ำครับค่อยยิงครับถ้าตัวไหนยิงไม่ตายก็ไม่ต้องยิงซ้ำนะครับค่อยยิงครับครับผมยิงไม่ตายก็ไม่ต้องไปยิงซ้ำไปยิงตัวใหม่ครับนี่ครับโอ้เจ๋งครับงานนี้700ครับโอ้ปลาฉลามให้ยิงเลยครับค่อยยิงไปผมก็ยิงมังกรครับเผื่อแตกยังไงไม่แตกครับผมไปยิงตื่นนี่ก่อนครับอะไรเนี่ยราชันมังกรกำลังจะมายิงนะครับค่อยๆยิงไปยิงไปเรื่อยๆครับนี่ครับ101ครับปลาบึกปลา40 บาทปูอะไรเต่าโถเอ้ยพักเปล่าครับก็ยิงไปครับโอ้ทำไมเขายิงกันลุมยิงกันราชามังกรนะลุมยิงมาราชามังกรครับเผื่อแตกกับเขาบ้างมันจะเป็นยังไงได้101ไม่แตกโอ้มันจะแจกตังค์เรื่อยๆนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับค่อยยิงไปครับนี่700เมื่อกี้700เอาไม่700สิพ่อหนุ่มไม่ได้ครับค่อยยิงไปครับผมวันนี้มากับงบ 2,000 นะครับผมวันนี้มากับงบ 2,000 ตั้งเป้าประมาณสัก 4-5,000 ครับ 4,000 5,000 ก็พอแล้วครับค่อยยิงไปครับอันนี้ฤดูกาลล่าปลานะครับโหยิงกันยับ
เอามั่งนี่แต่เราจะไม่ยิงรัวๆครับเราจะค่อยๆกดค่อยๆกดค่อยๆกดนะครับค่อยกดครับครับผมนี่ครับยิงแบบไปเรื่อยๆครับผมเพื่อจะไม่ให้เป็นการเป็นเสียยิงยังครับเอ้ามังกรกระแตครับ600ครับโอ้โหนี่ขนาดมังกรยังไม่น้อยกว่าปลาฉลามอีกเลยเถอะอีกตัวปะล่ะอีกสักตัวปะล่ะยิงอ้าวทะเลเพลิงคือปืนทุกนัดกี่นัดเอ่ย60 นัดนะครับผม100 กว่านัดเจ็ดโดยิงครับยิงครับยิงเป็นไงอ๋อมันจะไม่เสียเบ็ดครับมันเป็นเหมือนฟรีเกมครับเหมือนฟรีเกมในสล็อตเลยครับมันจะยิงฟรีครับยิงฟรีครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปไม่ค่อยยิงครับ800ครับ800ได้ไงโอ้โห910เครดิตโอ้โหได้มา 3,200 ครับนั่นเนี่ยมีอยู่ 3,200 ครับค่อยยิงไปครับมังกรแตกอีกไหมมังกรค่อยยิงไปครับราชามังกรกำลังจะมามาแล้วครับทางซ้ายครับทางซ้ายบนทางซ้ายบนครับลืมบอกไปว่าของผมอยู่ทางฝั่งซ้ายล่างของหน้าจอนะครับทำไมตังมันออกจากกรอบวะมันบั๊กเลยไงไม่เป็นไรครับบั๊กไม่บั๊กถอนได้ก็พอครับ ยิงครับยิงครับปูระเบิดยังไงระเบิดครับระเบิดโบ๊ะไปอย่างดีได้เท่าไหร่ครับ450โอ้ก็ถือว่าเยอะนะครับโอ้ถุงตัง500จะดูมันยิงได้500เลยยิงไปครับยิงไปเรื่อยๆครับไม่แตกราชามังกรมาอีกแล้วครับมาไปแล้วเกินนี่ไงทะเลเพลิงยังไงครับทะเลเพลิงของเราครับโถหลัว60 นัดครับวันนี้โอ้รอบนี้ได้60 นัดเองเมื่อกี้ได้100 กว่านัดราชามังกรแจกยังไงได้มาแล้วอีกสัก900เหมือนเดิมเพื่อนโอ้โห390 4,000แล้วครับผมโอ้โหอยู่ได้อีกไม่นานครับ 4,000 นี่อยู่ได้ไม่นานน่าจะหมดทุก ก็เดี๋ยวก็พอแล้วครับผมอีก 4,000 5,000 ครับยิงครับยิงไปเรื่อยๆครับยิงครับค่อยยิงครับดูการล่าปลายิงครับยิง90 บาทโอ้โหปลาอะไรเนี่ยไม่เอาอย่าบังโจยิงครับยิงครับค่อยยิงครับยิงไปเรื่อยครับไม่ค่อยยิงครับไม่ได้กอแล้วครับวันนี้ กว่าท่านผู้ชมจะเสียเวลาดูครับผมก็เลยว่าจะกอไปตอนที่มันมีเหตุการณ์สำคัญครับแต่มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วกันครับเหตุการณ์สำคัญเนี่ย ยิงไปแล้วโอ้โหตอนนี้เหลือ3,600นะครับยิงครับยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปครับโห
สมพรป่าครับ 4,000 วิหายครับ เอามาอีกทะเลเพื่องนี่เอาสัก900เหมือนเดิมไหม900 1,000ก็ได้ไหมขอไม่เยอะนัดนี้ขอไม่เยอะยิงไหมครับยิงไปเฮ้ยยิงทะเลเพื่องได้อีกปะวะยิงครับ โอ้ยิงครับยิงไปเรื่อยๆครับทะเลเพื่องยิงฟรีครับเหมือนฟรีเกมมันให้ยิงฟรีเมื่อกี้ได้มา60 นัดครับโอ้โหได้250เอาเป็นว่าผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะผมช่องผมเซอร์เซสนะครับจะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม